ลงมาขี่มึงดูนี่โอ้เอามาฮับเอานี่โอ้มาไว้โอ้โชว์จับคักขี่เป็นอยู่เนาะ ขี่เป็นอยู่ลองมึงจักบาทโอ้ดีโอ้ครับกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ขู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเบาตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยสบายดีบ่จิตเนาะกระเด็ดแท้เด็ดว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็กำลังสิพากันไปเฮือนแม่ตู้ปีเนาะพี่น้องเนาะก็หลายๆคนก็คือสิฮู้จักแหละแม่ตู้ปีแม่ตู้ทุเนาะอยู่ทางบ้านบ้านนุ่นสว่างแล้วก็ต่อกับบ้านน้าจานพี่น้องเอ้ยแต่แม่ตู้ปีแม่ตู้ทุเพิ่นนี่เป็นคนบ้านนุ่นกุงเนาะคนบ้านนุ่นกุงพูดโปเผยบ้านนั่นโอ้โธ่เนาะผู้ใดบ้านจะใช้เนี่ยฮะสบายดีมื้อนี้ขี่พี่โก้ข้อยาวมาบ่มื้อนี้ขายนี่ก่อนนี่ฮะขายนี่ก่อนสบายดีโอ้มื้อนี้เพื่อนไปตู้ปีบ่ละบัดนี้ฮะเนาะไปซะเนาะติดตามมาชมเบิ่งนำกันฮะโอ้ก็ไปน้ำเดียวกันแล้วจ้ะคิวจักไปเนาะแดดลีใช้จะรถเจ้าน่ะไปบ่ได้บ่ไปเปลี่ยนเนาะก็ว่าเขายาวโอ้ยเว้าแล้วเว้าอยู่ใช่บ่คักจำรถไทยเฮาเนาะเลยไปถ่ายมาชื่อรถไทยจ้ะใช่บ่คักนะเว้าอยู่นะทางน้อยก็ไปบ่ได้แม่นไปจะเว้าหลายมันแดดเอาโอเคทุกฝุ่นได้ไปจากแน่นี่ได้รถถีบรถจักรยานพร้อมเนาะพี่น้องโอ้ผู้โตโยต้าพุ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮะโอ้โธ่ไปแต่พี่น้องเนาะบ่ตากะขี่รถจักรเอาก็บ่จิตพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่แซนเนาะเอาเข้าคลองลงไปใส่รถไถบ่เฒ่าบ่ค่ำเนาะอยู่เฮือนบ่ค่ำเพิ่นว่าทางมันน้อยทางมันหอมเนาะพี่น้องกาจีพูดละถ่ายบรรยากาศตอนนี้แหละเนาะให้ผมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆชำใดกับพี่น้องเลยไปไปแดนไปบ่ได้เนาะพี่น้องทางมันหอมยัดไม่พูดรถพี่น้องเลยวันนี้ก็เลยเอาพี่โก้พอยาวพอครับเพิ่นแหละมาคิดเห็นตั้งแต่ข้าวไปตลาดเนาะแล้วก็ทำเมทำพ่อแต่ยังน้อยพี่น้องเลยก็นี่แหละเนาะแบบเกิดไทยบ่มีหลังคาได้เนาะพี่น้องมันแดดเอาขาไม้กระจาดนี่แหละที่โก้เป็นที่เนาะเป็นหลังคาไทยพี่น้องโอ้ยแบบมวนแท้เป็นดาวจริงมื้อนี้ก็ดูว่าแหละรถล้างเนาะมันหลายพี่น้องเลยขี่รถไถเข้าในเมืองก็มันอยากเกะกะรถใหญ่โมเน่เนาะอีกอย่างก็รถมันหลายขี่กับรถโบราณบันไดเห็นรถใหญ่เนาะเห็นรถใหญ่ไกลทางเนี่ยโอ้ยดีใจพี่น้องเลยขึ้นแล้วจะเห็นรถใหญ่ได้เบิ่งเป็นตู้ปีเพิ่นเป็นคนบ้านนุ่นกุ้งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่ในระหว่างอยู่เขตบ้านย่างกับบ้านนุ่นสว่างพี่น้องเลย
ใส่สิลงนี่บ่นี่พอคำสิลงนี่พ่อบ่คำแกไปให้ตู้ปีไปใช้เจ้าครับโอ้ตากับคุยจะได้ไปถ่าเพื่อนเดี๋ยวผมแหละไปถ่าเด้อไว้แล้วนุ่นเด็ดโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวตาก็ลงมาฮอดนาของแม่ตู้ปีแม่ตู้ทุเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องพูนเปิดเด้อยืนคอยถ่าอยู่เนาะพี่น้องได้ยินเสียงรถตอกๆมานัดกับเพิ่นเนาะบ่จิตบุญน่ะว่ามื้อวันเสาร์เด้อว่าซั่นสิพากันเข้ามาอีกเนาะเพราะว่าหลานน้อยเพิ่นพักโรงเรียนเนาะพี่น้องแต่ว่าวันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อวันเสาร์โอ้ช่วงม่วงๆเลยทั้งนั้นโอ้ยเพิ่นช่วงได้ดอกฮ้อนครับฮ้อนนั่นนี่เจ็บท้องง่ายคือจังนี่โอ้รถไถเก่งเนาะรถไถนี่ไถหน้าก็ได้แก้เข้าคลองก็ได้ลายโอ้บ่เสียนบ่เป็นอันกระโพงหักเบิดแล้วบ่เสียนโอ้ยเนาะเด็ดพี่น้องโอ้ยว่าชมเพิ่นว่าแดดนี่ก็แดดจี้แดดเผาบัดหนาวนี่ก็หนาวบ่มีบ่ไหวพี่น้องจักกันใดสิพอดีโลกมนุษย์เฮานี่เนาะเถอะเบิ่งแน่เพิ่นแก้รถอันจักมาให้นี่ลงมาเอาเด้อผู้ใดได้นี่ โดยสบายดีเด้อโดยสบายดีโช่วยสบายดีสาวงามมูชาคนมาเข้าพ่อมาโอ้เงาบ่เพยใช่ ออกจากลูกไข่มาเมื่อเดียวนึงก็ติดไปเมื่อไหร่อีกเลย ข้างในมาพี่น้อง เนาะโอ้โหลงมาพักผ่อนกันจะเงินคนเครื่องคนคลองลงก็ได้บ่ไหวได้เดี๋ยวนี้เช้าเมื่อยก่อนจังว่ากันว่ามันแดดกว่าวันนี้เป็นยังไงบอเชนระหว่างขี่รถไทยกับขี่รถจักรกับขี่รถอะไรอยู่สู้เจ้าไรสิมันค่อยเนาะตัวนี้คักว่าตัวนี้หัวคิดหัวเวียงไว้เป็นบ่จักขี่จักรมาแบบที่จักรมาว องไว้ดีกว่าเนาะแต่ว่าเกะเครื่องมาบ่ได้วันนี้ไปเลยเนาะคือคำว่าบ่ได้คือรถใหญ่ตอนนั้นน่ะเจ้าอันขี่รถยังบ่ได้เคยเข้ามาเทื่อบ่ที่เราบ่ค้ำบ่ได้นะมากับบ่ฮอดค้ำพี่น้องตอนนั้นเนาะจอดไว้พุ่นมันก็ยากนะนี่แหละนี่ก็รถไทยแล้ววะรถไทยบ่ค้ำเบิ่นพี่น้องเนาะอุทุมพรนี่แหละบอกครับอุทุมพรเชื่อมันจะเป็นพร้อมเนาะนี่ก็มีอย่างเงี้ยบ่เห็นนะเข้าเนาะแล้วก็เกลือปิ้งนัวบ่แล้วก็ทำมาหาแม่ตู้ปีนี่จัดหนักจัดเต็มแล้วเนาะกะ
ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นคือพอมีบ่แม่มีพอวันบ่ มีพอวัน โอ้เพราะว่าถ้าว่ามาหาไปตู้ปีก็ไปตู้ทูตนี่ต้องแม่นตู้พ่อกับตู้แม่เพิ่นนั่นแหล้วเนาะ เมื่อยอยู่พี่น้อยเนาะ ยังเงาอยู่เงาอยู่ โอ้รถถีบนี่ซื้อมาให้น้องเพิ่นนี่บ่นี่โอ้เอาตัวแบบเท่ๆเลยเนาะ ใช่เนี่ย แพงได้รุ่นนี่บ่แซนราคาจะเงินนี่ฮะ 800,000 800,000โอ้ตัว 800,000พี่น้อยมันคันใหญ่เด้ แม่นเกือบ มันพอดีกับน้องเพิ่นเลยแหละ พันปลายๆเนาะพี่น้องเนาะพันแก่ๆพี่น้องเอ้ยแชนชื่อแต่พ่อแชนบ่มูชางามอยู่อ่ะมูชางามอยู่อ่ะเพิ่นเช่าเมื่อยก่อนน้อยเพิ่นขนลงผู้ใดอยากได้เลยลงมาเบรกเอาเด้อให้บ่นี่ให้บ่คือมีน้ำตานี่ฮะ มีเด็ดยิกกันกับเอื่อย โอ้โถบาดนี้จังไดบาดนี้ กันกัน จังไดบาดคือมายิกกันละบาดนี้อยากบ่หนุ่มฮะอยากบ่ขนมอยากบ่บ่ก็บ่เป็นบาดนี้แม่ยังบ่ได้มาบ่แม่เพิ่นอยู่เซโนเลยบ่เดี๋ยว ยังบริมา โดยว่าเนาะไปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้บ่เซียนเพิ่นพักผ่อนซะเมื่อยจักหน่อยก็สิพากันหามเนาะหามเข้าคลองหามเข้าแล้วขึ้นให้ไปตู้เพิ่นคือรถถีบรถจักรยานนี่ก็โทอยู่ในกับเจ็บเบิดแหละก้นกอยนี่เพิ่นว่าบ่เซียนเอาผู้นั้นคือลงมาตารางบัดนี้คือลงไปลินตารางคนเดียวบัดนี้อยากได้รถโอ้น้องไออุ่นผู้นั้นน้องไออุ่นได้รถโอ้ทูว้าวแล้วก็ว้าวอีกพี่น้องเอ้ยเพราะมันแดดแม่นตาหิบตาเหี่ยวไปตัวบัดเช้าเมื่อยแล้วบอกเด้อบ่แสนเด้อเพราะว่ามายังไม่เมื่อยอยู่เนาะพี่น้องเช้าเมื่อยก่อนเพิ่นว่าจักหน่อยจังกี่คนลงเพิ่นว่าว่าเตรียมพร้อมระบาดนี่โอ้สีมาขังบนไหนได้คือผาคือแผ่นเดียวนี่โอ้กันพลพระลงมาขี่มึงดูนี่โอ้เอามาฮับเอานี่โอ้มาไว้โอ้ชัวจับคักขี่เป็นอยู่เนาะ ขี่เป็นอยู่ลองเบิ่งจักบาท ลองอยู่ขึ้นขี่มึงอยู่เป็นทั้งคุณเด้อเอาข้ามขึ้นก่อน แต่ว่ามันสูงโพดก็เอาอ่านลงให้น้องเพิ่นแน่ว่าเผยนี่แล้วก็ปั๊บอ่านลงอีกก็ได้ใช่มันสูงกันหรือว่าพอดีบ่นี่ง่ายนี่แล้วก็หันลงก็ได้ ลองก่อนเนาะ ลองเบิ่งโอ้ขับนะ เนาะโทเนาะต้องเฮียนใบขับขี่พร้อมเด้อไปจอดไว้โฮมแล้วตีนระเบิดก่อนนี่ถึงงามแท้นี่เนาะคักมาจอดกันเลยวิธีอันนี้ขึ้นเป็นนี่บ่นี่นะขึ้นน้องยันนี่น้องละนี่งานอันนี้ขึ้นมาเด้อพลาดบ่ได้มาแต่เทื่อต้องมีเค้กบ่เสียนนี่มีเค้กพร้อมบาดนี่พี่น้องเอ้ยไปเนาะไปค้นบาดนี่ห้ามขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวเป็นมือกล้องให้ก็ได้ขาถ่ายบ่ขาถ่ายมาพอเสียนเดี๋ยวคอยจับให้เป็นมือกล้องให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไปยังอันนั้นโอ้ต่อน้ำมันมาหาเมตู้เพิ่นแต่ละเทื่อนี่จักซีนเนาะจักซีนจักเค้กซีนแห้งจักเข่าจักมีครบชุดนะจัดหนักจัดเต็มจนเนี่ยมันฮ้อนอากาศฮ้อนถึงมีกินมันฮ้อนเนาะอากาศฮ้อนเนาะเค้กก็บ่แม่นเปื่อยแล้วบ่เค้กกะโอ้พี่น้องเนาะเค้กสิเป็นจังได๋เนาะเป็นไดเค้กคือเค้กแล้วบ่แซ่มันฮ้อนเนาะ
เพราะว่าเค้กแนวเขาใช้อันว่าน้ำเย็นน้ำมันตู้เย็นไหน หาพร้อมกันเนาะ หามเอามันหลายคนอยู่มื้อนี้แต่เก่ายังว่ามา3 คน เฮาก่อนชิดเอาขึ้นทางการรถเนาะ รุ่นบุกน้ำลุยไฟมาก็บ่แสนนี่คักแล้วว่า2 คนบ่แสนตกน้ำทั้งเหนือบ่ต้าตกน้ำทั้งใต้ เอาตึ๊บส่งไหนมาชิดเลย เออ โอ้ยหนักแท้ง หนักว่าบ่จิต เกลือนี่เนาะเกลือนี่แพ็คเลย โอ้ย โอ้ฉันสิกินฉัน ชิดโอ้แห้งได้ยังไงเนาะ ฉันสิย่างฉันสิก้อยบาดนี้ ไม่ ผมว่าลายดีนี่ โอ้ยังได้อยู่ยังโอเคโอเค มันก็แม่นบ่น่ะ แม่น อ๋อ เนาะ เนาะยังใหม่เลยนี่แจ่มเลยเนาะ เข้าเป็นจังได้เข้าบ่บัดนี้เข้าขึ้นเลยบ่ล่ะทำได้บ่ บ่ได้ดอกบ่ได้แบกหามคือทั้งนั้น เลยสบายดี เบิ่งแล้วบ่อันน่ะของน้อยๆน่ะ ทางน้องเพิ่น ของน้อยเบิดอ่ะ ยังเจ้าน่ะอ๋อเจ้าอุ่นไออุ่นโอ้น้องบ่แม่นไออุ่น เบิ่น เด็ดบาดนี้พู ใหม่บ่นี่น่ะ อ๋ อ๋อ อ มักอยู่บ่ บัดหามลงแต่เล่านะคือว่าเบาแท้เนาะนี่อันว่าซิกขึ้นข้างมันนี่ให้เบาจิตหับทั้งเทิงบัดนี้ ๆว้าวเข้าขึ้นมา อ๋อทุก50 โลได้เนาะ ทางน้องเพิ่นก็ สอบหนึ่งเกือบ700,000พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะขึ้นมาเมือบราคาเข้ากะ สำนักหนักแท้ โอ้ อ๋อเบาจิตแห้งเด้อมื้อนี้เนาะ นั่นน่ะเจ้ามัน เพื่อนพี่น้อยเนาะ โอ้ฮอดเนาะบ่แซนเนาะ ใหม่พี่น้องเอ้ยน้องคักแล้วบัดเนาะ เรียบร้อยแม่นบ่เบิดแม่นบ่บัดนี้พอให้กลัวรถกันแกมึงหมูไปขายบัดนี้มีแต่พักมีแต่หญ้า ไปขึ้น อ๋อเนาะทางบ่แซนเพิ่นก็ยังขึ้นไปจกเครื่องจกของอยู่เนาะพี่น้อง ไข่ อ๋อ แพ็คพี่น้อยเนาะกับมาม่า แต่ว่ามันเหลือมันลื่นจังใดก็มาพี่นะเด้อบ่แซนเด้อเนาะ โดย โอ้โธ่ฮอดมื้อนี้ว่า เราก็ตาเลย บ่ตายันอันบ่ตายันเฮือนฮักก็พอพูดพี่น้องโอ้มาหาอันไปตู้ปีก็ไปตู้ทูสิได้จักเค้กจักหมักไม้หมักตอกจักเกลือปลาแดกเปียงนัวพี่น้องเอ้ย คือมาคักในแท้บาดปีแก่มือนี่คือเบี้ยวใช่เนาะสภาพข้างในสิเป็นได้ไหลไม่รุ่นน้อง ตาเอ้ยมาเทิงอยู่ตา ฮะ โอ้ย บ่เห็นอยู่ มันเฮาเจ้าได้มาน มาเฮาบ่ แม่น จักมันสิเฮาอย่างเนาะมานี่ก็ พี่น้องเจ้าจะเป็นได้ไหนได้อันนี้เนาะ คือเบี้ยวเลยนะเนาะ มีติ่งมันจะย่างได้พี่น้องเอ้ย จังแท้ชูเจ้าได้ติ่งชูเจ้าขี่รถมา รถไถมาเนาะ ไม่แต่ประคองเจ้าของก็เกือบบ่อยากไล่เลยนี่เนาะบ่อมมาเนาะเข้า ตามันจะเป็นยังไงได้กว่านี่พี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะปกก่อนพี่น้องเอ้ยมากับเฮามากับเฮาเนาะพี่น้องก็โอเคแล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะตัวยาวแท้ยาวว่านี่แหละขี้ซีพี่น้องเอ้ยนี่เนาะที่ FC เพิ่นถามว่าขี้ซีคืออีหยังบ่ตาเอ้ยมื้อนี้มีคำตอบมาให้เด้อเนาะพี่น้องนี่แหละขี้ซีพี่น้องเอ้ยนี่มันก็สิย่อยลงมาจังซี่เนาะกะมื้อนี้กะถือว่าดีมุกดีใจนำเมตู้ปีเมตู้ทุเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะทั้งแม่มีแล้วก็พ่อวันเพิ่นเนาะเพิ่นก็ฝากจังใดเข้าคองเนาะฝากเงินฝากคำมาผ่านทางเบาแสนเนาะทางทีมงานก็ได้ครับเป็นหน้าที่เนาะให้เป็นสะพานบุญว่าแล้วก็ให้กับพ่อกับแม่เพิ่นอีกแล้วเนาะจังใดก็ดีมุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยว่าเนาะมื้อนี้ก็แดดพี่น้องเอ้ยก็หากว่าเนาะคลิปนี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะพี่น้องขอตากันสิบ่ได้ขึ้นไปทั้งเทียงน้ำเพิ่นก็มื้อนี้หลายคนแล้วก็มื้อนี้เนาะพี่น้องว่าจังใดก็เบิ่งในคลิปเขาเบาแสนเบาจิตเบาเฟยเบาดำเบาคำได้เนาะพี่น้องเนาะขอตากันว่ะคือสิได้ขอจบคลิปสักก่อนแหละเนาะพี่น้องถ้าคลิปนี้ก็จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเขามาเป็นกำลังใจบอต้าเนาะแล้วก็บ่โกดขามโฆษณาของบอต้าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องปะบัดนี้ไปละพี่น้องเอ้ย